ท่ามกลางป่าใหญ่ที่เขียวชอุ่มและเงียบสงัดมีหมู่บ้านเล็กๆชื่อว่าบ้านโบราณที่เป็นที่รู้จักในหมู่ชาวบ้านและผู้คนรอบข้างในฐานะสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับบ้านเรือนที่นี่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามแต่เบื้องหลังนั้นกลับมีเรื่องเล่าที่ทำให้คนที่ได้ยินต้องขนลุกเรื่องของเสียงกระซิบในยามค่ำคืนเสียงนั้นไม่มีใครรู้ว่าเป็นของใครและไม่มีใครเคยพบเห็นผู้ที่ออกเสียงกระซิบนั้นเรื่องเล่านี้เป็นที่กล่าวขานไปทั่วหมู่บ้านมีหลายคนอ้างว่าได้ยินเสียงแปลกประหลาดและเห็นเงาของคนที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนและนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นออนอุมาหญิงสาวที่เพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยในเมืองใหญ่ตัดสินใจกลับมาพักผ่อนที่หมู่บ้านเกิดของเธอบ้านที่เธอจากไปหลายปีเพื่อศึกษาต่อเมื่อเธอเดินทางกลับมาทุกอย่างดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนไปเท่าไหร่แต่กลับมีบรรยากาศบางอย่างที่เปลี่ยนไปเธอรู้สึกถึงความเงียบงันที่แปลกประหลาดทุกย่างก้าวในหมู่บ้านเต็มไปด้วยความสงัดมีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้เท่านั้นที่ได้ยินเมื่อเธอเดินผ่านซอยเล็กๆที่เธอเคยเดินผ่านเมื่อยังเด็กความรู้สึกประหลาดเริ่มเข้ามาในจิตใจเธอรู้สึกว่ามีสายตาที่มองมาแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าใครหรืออะไรกำลังเฝ้าดูเธออยู่ในคืนแรกของการกลับมาออนอุมาตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆที่ดังขึ้นใกล้หูเสียงนั้นฟังไม่ชัดเจนและไม่สามารถแยกคำออกได้ชัดแต่ก็ทำให้เธอไม่สามารถกลับไปนอนได้อีกคืนแรกในหมู่บ้านจบลงด้วยความหวาดระแวงและความสงสัยที่ไม่อาจสลัดออกจากหัวใจได้วันหนึ่งในขณะที่ออนอุมาตัดสินใจเดินเล่นรอบหมู่บ้านเพื่อพยายามหาคำตอบว่าอะไรที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจเธอเดินไปถึงบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้านเป็นบ้านเก่าแก่ที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานานหลายปีบ้านนี้เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ชาวบ้านเพราะเรื่องเล่าเกี่ยวกับคนที่เคยอาศัยอยู่แต่ทุกคนในบ้านนั้นหายตัวไปอย่างลึกลับขณะที่เธอกำลังมองดูบ้านหลังนั้นเธอพบกับหญิงชราผู้หนึ่งที่สวมชุดขาวเก่าแก่หญิงชรายืนอยู่หน้าบ้านและมองตรงมาที่เธอด้วยสายตาที่แฝงด้วยความลึกลับและความเศร้าหญิงชราเตือนออนอุมาไม่ให้เข้าไปในบ้านหลังนี้อย่าเข้าไปในบ้านนั้นหญิงชรากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเสียงกระซิบที่คุณได้ยินมันจะพาคุณไปสู่ความจริงที่คุณไม่อยากรู้และมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดไปแต่คำเตือนนั้นกลับทำให้ความอยากรู้อยากเห็นของออนอุมายิ่งเพิ่มขึ้นคืนต่อมาออนอุมาตัดสินใจว่าเธอไม่สามารถอยู่กับความสงสัยนี้ได้อีกต่อไปเธอตัดสินใจเข้าไปในบ้านเก่าหลังนั้นบ้านที่หญิงชราเตือนให้หลีกเลี่ยงขณะที่เธอเปิดประตูไม้เก่าที่ส่งเสียงดังเอี๊ยดเสียงกระซิบที่เธอได้ยินในคืนนั้นกลับมาดังก้องในหัวของเธออีกครั้งทุกก้าวที่เธอเดินเข้าไปในบ้านเหมือนมีแรงที่มองไม่เห็นดึงดูดเธอให้เข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเธอพบห้องนอนเก่าๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นและของเก่าที่ถูกทิ้งร้างไปนานในห้องนั้นเธอพบภาพถ่ายเก่าๆที่ถูกวางเรียงรายอยู่บนโต๊ะภาพถ่ายเหล่านั้นเป็นภาพของคนที่เคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้แต่ใบหน้าของพวกเขากลับแสดงความเศร้าและความทุกข์ทรมานเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆและเริ่มฟังชัดเจนขึ้นเหมือนกับว่าผู้คนในภาพเหล่านั้นกำลังร้องขอความช่วยเหลือออนอุมารู้สึกถึงความหวาดกลัวและความเศร้าที่แฝงอยู่ในเสียงนั้นเธอเริ่มเข้าใจว่าหมู่บ้านนี้เก็บความลับอะไรบางอย่างที่ไม่ธรรมดาออนอุมาตัดสินใจค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของหมู่บ้านนี้เธอพบว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนหมู่บ้านนี้เคยถูกคำสาปจากหญิงสาวผู้หนึ่งที่ถูกทอดทิ้งและตายด้วยความเจ็บปวดเธอเครียดแค้นและสาปหมู่บ้านนี้ให้ชาวบ้านทุกคนต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานและทุกคนที่เข้ามาในหมู่บ้านนี้จะต้องเผชิญกับโชคชะตาเดียวกันคืนสุดท้ายที่เธออยู่ในหมู่บ้านเสียงกระซิบเริ่มเรียกชื่อของเธออย่างชัดเจนช่วยเราด้วยเสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆและออนอุมารู้ว่าเธอต้องตัดสินใจเธอจะหนีออกไปจากหมู่บ้านนี้หรือจะเลือกเผชิญกับความจริงที่เธอค้นพบออนอุมาตัดสินใจไม่หนีเธอเลือกที่จะเผชิญหน้ากับคำสาปและหาทางช่วยชาวบ้านเธอค้นพบว่ามีพิธีกรรมโบราณที่สามารถทำลายคำสาปนี้ได้และในคืนพระจันทร์คืนแรมเธอเตรียมทำพิธีกรรมเพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกจองจำเสียงกระซิบเริ่มเบาลงและแสงจันทร์ที่ส่องสว่างทั่วหมู่บ้านทำให้ทุกอย่างดูสงบลงเมื่อพิธีกรรมเสร็จสิ้นชาวบ้านที่ถูกสาป
ให้หายไปก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข หมู่บ้านโบราณที่เคยถูกคำสาปก็กลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง แต่สำหรับออุมา เสียงกระซิบยังคงอยู่ในใจของเธอเสมอ เป็นเครื่องเตือนใจ ถึงความกล้าหาญและความรักที่เธอได้มอบให้ ในการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ